สวัสดีครับทุกคนครับพบกันเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับกับเมนูอาหารง่ายๆสไตล์พี่เต้มาใน EP นี้นะต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าเมนูของผมเนี่ยง่ายมากๆเพราะว่าเรามีวัตถุดิบในการปรุงอาหารเพียงแค่นี้เองครับ คุณดูไม่ผิดนะผมใช้เพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองอย่างแรกสุดนะครับผมใช้น่องติดสะโพกนะนี่อย่างที่2นะครับเป็นซีอิ๊วขาวครับและอย่างที่3ก็คือโค้กแค่นี้ครับแล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยผมก็ใช้เพียงแค่กระทะใบเดียวเหมือนเดิมนะฮะเมนูนี้นะครับก็มีชื่อว่าไก่โค้กนั่นเองโดยขั้นตอนนะครับเราจะเริ่มจากการตั้งกระทะก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่เนี่ยลงไปทอดครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ของเราติดกระทะนะครับเราก็ใส่โอลิฟออยล์ลงไปนะครับใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่นะครับผมจะทำการทอดไก่ก่อนนะอย่างที่บอกไว้ครับเป็นน่องไก่ติดสะโพกชิ้นใหญ่ทีเดียวผมจะใช้เพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำการทอดไก่นะครับทั้ง2ฝั่งจนได้ที่นะผมจะทำการใส่ซีอิ๊วลงไปซึ่งซีอิ๊วที่ใช้ในวันนี้นะครับใช้ทั้งหมด200มิลลิลิตรนะครับหลังจากที่เราใส่ซีอิ๊วแล้วนะครับเราก็จะใส่นี่เลยโค้กนะครับจำนวนทั้งหมด250มิลลิลิตรก็เท่ากับขวดนี้พอดีเลยนะครับผมใส่ลงไปเลยนะฮะจากนั้นก็รอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นผมเน้นนะครับว่าเราจะใช้เพียงแค่ไฟกลางในการปรุงนะครับเพราะว่าถ้าใช้แรงมากกว่านี้เนี่ยไก่ของเรามีสิทธิ์ที่จะไหม้ได้นะครับเคล็ดลับบายเลอแปงคุณผู้ชมครับมื้อเช้าขนมปังเกรียมๆทาเนยกับกาแฟนี่ถือว่าเป็นของคู่กันมากๆทีเดียวนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าบางบ้านเนี่ยน่าจะเจอปัญหาคือเราเอาเนยใส่ตู้เย็นใช่ไหมแล้วเวลาเอามากินเนี่ยมันก็แข็งจนเกินไปเวลาจะขูดมาใช้ก็ยากเหลือเกินเคล็ดลับบายเลอแปงวันนี้นะครับพี่เต้มีวิธีการทำให้เนยเนี่ยนิ่มแล้วก็รับประทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมาฝากทุกคนกันครับวิธีการง่ายๆครับเราเทน้ำร้อนใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่งครับเอาน้ำร้อนที่อยู่ในแก้วนะครับไปเททิ้งแล้วก็เอาแก้วมาครอบเนยไว้แบบนี้นะครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแค่นี้เองแล้วเราก็เอาแก้วออกคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับผมใช้เป็นสะโพกกับน่องชิ้นค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆบ้านเนี่ยอยากจะใช้เป็นน่องไก่เล็กหรือว่าปีกไก่เนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกเลยว่าอย่าใส่จนแน่นกระทะมากจนเกินไปนะครับให้เขาเนี่ยเหลือพื้นที่ไว้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วถึงนะครับเมนูนี้แนะนำว่าเราควรจะต้องปิดฝานะถ้าเกิดว่าไม่ปิดเนี่ยไก่ของเราก็อาจจะสุกไม่ทั่วถึงเราต้องปล่อยให้ความร้อนเขาอยู่ข้างในกระทะแบบนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ไก่โค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุกแล้วนะผมจะหั่นต้นหอมนะครับเพื่อทำการตกแต่งถึงตอนนี้เรามาราดซอสกันนะครับพอราดซอสเสร็จนะครับเราก็ทำการโรยต้นหอมไว้บนตัวไก่ของเราได้เลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับกับเมนูไก่โค้กของผมนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทำให้ดูแล้วก็ต้องทดสอบกันซะหน่อยเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูด้านในนะครับว่าเมนูไก่โค้กเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะทำแล้วก็ต้องกินกันซะหน่อยนะครับหลังจากที่ทำการทดลองชิมแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าไก่ของผมเนี่ยนุ่มมากๆอันนี้ไม่ได้โม้นะนุ่มจริงๆนะครับใช้เวลาในการคลุกทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง30นาทีเราได้เมนูไก่นุ่มๆแบบนี้เอาไปรับประทานกันยังไงก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทดลองทำได้ผลออกมาเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะเอามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลากับรายการพี่เต้แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ EP นี้พี่เต้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเลอแปงด้วยครับสามารถหาซื้อขนมอร่อยๆของเลอแปงได้ที่7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับ